รับปากไปขอแต่เรือนหอยังเป็นห้องเช่าว่าที่เจ้าสาวทนอยู่ชั่วคราวได้ไหมเก็บเงินมานานลูกเรือนหอไม่ทันดังใจพี่เองก็อายแต่ไม่อยากผิดคำสัญญาเฝ้าจัดห้องน้อยเพื่อเตรียมคอยรับนางร่วมห้องข้างฟ้ายังมองต้องเอาภาพวิวแปะฟ้าเครื่องครัวไม่มีพี่เลยซื้อแค่เตากับกาเพื่อหิวขึ้นมาบะหมี่สองรองท้องประทานพ่อเจียนนาให้มารับขวัญสะพายอยู่กรุงที่ทนเหนื่อยกายเร่งหาเงินไปปลูกสร้างขออีก1 ปีมีเรือนเราเอง1 หลังพอดีกับนายมีที่ทางกล่อมลูก2 เราขันมากพี่พร้อมหากน้องยอมกับที่ไปก่อนเบียดนอนร่วมหมอนทนร้อนดีกว่าทนเหงาอยู่กันด้วยใจอุ่นไอรักจริง2 เราเรือนหอเช่าก็สุขเหมือนราววิมานมารับขวัญสะพายอยู่กรุงที่ทนเหนื่อยกายเร่งหาเงินไปปลูกสร้างขออีก1 ปีมีเรือนเราเอง1 หลังพอดีกับนางมีที่ทางกล่อมลูก2 เราขันมากพี่พร้อมหากน้องยอมกับที่ไปก่อนเบียดนอนร่วมหมอนทนร้อนดีกว่าทนเหงาอยู่กันด้วยใจอุ่นไอรักจริง2 เราเรือนหอเช่าก็สุขเหมือนราววิมานที่ขั้นก่อนมันก็ได้จบจ่อย